ดนระหว่างประเทศแคนาดากับอเมริกานะฮะโดยไฮไลท์ของที่นี่จะเป็นไนแองการาฟอลนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ไนแองการาฟอลนะฮะอยู่ในเขตของประเทศแคนาดานะโตรอนโตนั่นเองนะโตรอนโตนี้เมืองชาติเป็นเมืองอะไรเมืองเป็นไนแองการาฟอลนะฮะห่างจากโตรอนโตประมาณ1 ชั่วโมงกว่านะนั่งรถมาผมจะมารีวิวไอ้นี่นะฮะที่นอนนะโรงแรมที่นี่คือมาริออตนะฮะมาริออตรู้สึกว่าจะมีหลายมาริออตมากนะเป็นมาริออตในกราฟฟอร์ที่ด้านหน้าอยู่ติดกับในกราฟฟอร์เลยนะเดี๋ยวครับเป็นภาพชั่วโมงกว่าไม่มีเลยนะฮะก็มีพวกน้ำดื่มให้นะ2 ขวดตกไนแองการาฟอลเลยนะเพื่อนจะมาเห็นนะอยากให้ได้มาดูกันนะครับที่นี่วิวสวยมากปุ๊บแต่มันติดที่นี่นะ
ดตัวใช่แล้วครับน้ำตกไนแองการานะไนแองการาฟอลนะฮะที่แคนาดานะแล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นอเมริกานะอยู่ติดชายแดนกันเลยฮะแบ่งกันคนละครึ่งนะสำหรับแม่น้ำสายนี้นะฮะแคนาดาซิ่งกันอยู่นะซิ่งฝั่งโน้นเป็นของอเมริกานะฮะเป็นน้ำตกที่ไหลมาช้านานมากแล้วนะเป็นพันปีมาแล้วเบื้องล่างนะไม่ได้ไหลจากภูเขาสู่พื้นดินนะฮะนี่มันไหลลงที่ต่ำนะไหลลงในเหวในพื้นดินนะฮะไม่น่าเชื่อว่าได้แบบนี้นะนี่บรรยากาศตอนนี้ก็ต้องใส่ถุงมือใส่นะเพราะทั้งหมอกทั้งไอน้ำทั้งอะไรต่างๆมันจะเย็นนะเราต้องไปโรงแรมที่เราพักกันนะทั้งผมพักด้านนู้นนะมาหย่อนนะตึกนู้นนะไม่ได้ก่อนพาวเวอร์นะตรงนี้เป็นคาสิโนนะฝั่งแคนาดานะต้องสนิทจดทาวเวลนะเดี๋ยวเพื่อนได้เห็นนะเพื่อนได้ดูนะสำหรับคนที่มีวันได้มานะฮะทำวิวสวยๆแบบนี้นะอันนี้เป็นวิวกลางคืนนะเมื่อน้ำที่ไหลลงไปนี่คนตกไปตายแน่นอนนะผมว่านะไม่เหลือถูกมากเลยทำดูตรงนู้นตัวนี้เป็นเกือกม้านะฮะพัชชูนะพัชชูมันตกมาฝั่งแคนาดาแต่เป็นน้ำตกเล็กฝั่งนี้เป็นฝั่งอเมริกานะฮะสังเกตกันนี่เป็นพัชชูฝั่งแคนาดาครับเนี่ยมันจะเป็นน้ำจืดที่ไหลลงมาลงในเหวลงในร่วงตอนแรกของมันนะปกติถ้าหน้าหนาวจริงน้ำแข็งที่มันเยือกแข็งนะบรรยากาศนี้นะประดับประดาแสงไฟของรถตึกนะความแรงของมันนะพลังงานมหาศาลนะเยอะแล้วสร้างเขื่อนสร้างกระแสไฟฟ้าได้เยอะนะแต่เราควรรู้รักไว้นะการจุดพลุวันศุกร์นะจุดพลุทุกวันศุกร์นะฮะตั้งแต่วันศุกร์นี้ถึงวันศุกร์สิ้นเดือนมกราคมเที่ยวนะเนี่ยนู่นตกเล็กไปต่างตกนะตกกลางอเมริกาแล้วปีละ2000
และสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจคือเราจะได้เห็นประเทศอเมริกาด้วยนะฮะฝั่งโน้นนะฮะอเมริกาห้ามของเราไม่เจอผมก็ยิ่งมาให้มาแล้วก็ให้ดูว่าได้ดูกันยังไงไม่ต้องชอบเยอะในสถานการณ์ตอนนี้ที่ไม่ติดลบนะที่นี่ไม่ติดลบนะยังอยู่ที่0 องศาหรือว่า1 องศาประมาณนี้นะแต่ถ้าขึ้นไปด้านเหนือจะติดลบนะแต่ที่ผมไปมานะแถวเคนกอรี่แล้วก็แถวเล็กสิวิตนู้นนะจะติดลบตลอดนะทั้งปีตลอดทั้งเดือนหลายเดือนนะนี่คือสะพานนะที่ข้ามพรมแดนไปที่อเมริกาคือสะพานนี้เองนะลูกคือบริการตึกสูงนี่ตรงนี้หมดเลยตึกนี้บริการทั้งหมดเลยรวมของดีไซน์แต่สะพานนู้นไม่ใช่สะพานข้ามประเทศนะมันจะเป็นสะพานไปเกาะนู้นนะเกาะนู้นมวลน้ำจำนวนมากมหาศาลไหลลงสู่ลำน้ำต้นน้ำแห่งนี้นะจะทอดยาวด้วยนะเป็นที่กั้นจุดเริ่มต้นที่กั้นของพรมแดนระหว่างแคนาดากับอเมริกาด้วยนะแม่น้ำสายนี้นะเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะตรงนี้จะเป็นบริเวณของน้ำตกทางแคนาดาเขาเรียกว่าน้ำตกเกือกม้าน้ำตกเกือกม้าลักษณะจะเป็นโค้งนะครับครึ่งวงกลมนะฝรั่งก็จะเรียกว่าคัตชูนะคัตชูรองเท้าหรือเกือกม้านี่อันนี้ไอ้เกือกม้านี่อยู่ฝั่งแคนาดานะไอ้น้ำตกที่ข้างสะพานนั่นคือของอเมริกานะมันจะไหลออกไปสองทางน้ำ3 ทางน้ำนะแล้วมีน้ำตกขนาดเล็กอันหนึ่งอยู่ในนั้นนะครับอันนี้คือเป็นเวลาของน้ำสายนี้มันเป็นไนแองการ่าจริงๆแล้วผมเห็นน้ำตกที่ตกจากภูเขานะอันนี้มันตกจากน้ำมวลน้ำนะน่าจะไหลมาจากเทือกเขาน้ำแข็งอะไรทุกอย่างนู่นนะแล้วก็ไหลรวมกันตรงนี้แต่ถ้าเป็นน้ำทะเลไม่น่าจะใช่แต่ผมไม่ข้อมูลไม่แน่นนะผมเรียกไม่ได้มวลน้ำมาจากเทือกเขาน้ำแข็งแล้วมันก็ละลายนะแล้วก็ไหลเป็นมวลน้ำมหาศาลมาตรงนี้มาเนื่อนนานแล้วนะ1,000 ปีนะก็เลยไม่เกิดอะไรอันนี้ผมถ่ายจากกระจกด้านบนของโรงแรมนะชั้น10นะครับสูงจุดนี้เห็นบนน้ำไหลนะนี่ครับไหลนี่มีใครอยู่ว่าตายกระตกออกจากตรงนั้นตายแน่ก็เดี๋ยวสักนึงนะสายๆมันจะมีเรือนะจะมีเรือจากฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งแคนาดาเขาจะมาท่องเที่ยวมาเล่นน้ำบริเวณบนอ่าวของตรงเกือกม้านี่นะเขาจะเอาเรือชนิดพิเศษนะแล้วผู้คนก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะเสื้อกันฝนไว้ตรงนู้นนะครับตรงนู้นเก่าแล้วตรงนู้นเป็นภาพที่ค่อนข้างนะตื่นตาตื่นใจมี
กนะลมกระโชกอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็มีไอ้น้ำบวกเข้าไปทำให้ความหนาวมันเพิ่มขึ้นมาด้วยที่รถบรรทุกของใครอยากไปอเมริกานะข้ามแดนไปได้กลับมาทำบริษัทไปได้นะแดนนะใช่ครับเช็คข้อมูลแล้วก็ไปได้ครับนี่เป็นคาสิโนนะเป็นคาสิโนนะอันนี้เป็นบริเวณซากศพของเราที่เรานอนกันนะโรงแรมไม่หรอกไปไม่ได้ไม่น่าเชื่อที่นี่9 โมง 10 โมงก็ยังไม่ถึงที่ผมตื่นอาหารเช้าของวันนี้มาเช้าจากอเมริกาเลยมาเต็มรูปแบบแบบแคนาดาเยอะมากเลยนะเราไปดูกันนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะตอนเช้ากินให้คุ้มทำอะไรกันเป็นฝันนะคือมันฟังเจ๋งมากนี่ของโปรดเลยเพื่อนหอมเรื่องหอมใหญ่นี่ของโปรดคนไทยเลยนะชอบกินด้วยน้ำดื่มโอ้มีฮอตดอกเปิดดูหน่อยโอ้มันเปิดยากนะจริงๆมันเปิดตั้งได้แบบนี้คอนฮะหอมมากไส้กรอกหอมคนที่ชอบกินอะไรนะไปเช้านะแบบนี้โอเคนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะรีวิวโรงแรมร้านอาหารเช้าของมาริออทนะฮะในกระลาฟอ
นะวันนี้จะมีการจุดพลุแสงสีเสียงด้วยนะจุดไฟชแนลครับตรงไหนก็น่าแคนาดาครับประเทศอเมริกาครับแคนาดานะและนี่คือสกายลอนคอยบุฟเฟ่ชมวิวในตัวไหนก็ได้อันนี้คือตึกคาสิโนนะฮะที่ไนแองการาฟอลส์แคนาดานะฮะเป็นตึกที่เปลี่ยนสีได้นะฮะ สีสันสวยงามนะฮะยามค่ำคืนตอนนี้เป็นสีแดงอยู่นะครับคาสิโนสีเขียวครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะสีฟ้าครับสีแดงเขียวครับมีคาสิโนมีร้านอาหารมีทุกอย่างที่นั่นนะฮะแดงเขียวแล้วต่อไปสีแดงครับสีเขียวครับนี่เห็นเล่นๆเนาะนะฮะจากสมิโจทรชแนลคาสิโนไนแองการาฟอลส์แคนาดา
จะถ่ายไม่ได้นะกระจกนะตรงแนบนี้เลยนี่ครับสกายลันทาวเวอร์แคนาดานี่น้ำตกฝั่งนี้น้ำตกฝั่งนี้นี่น้ำตกโอ้วันนี้ผมอยู่บนหอคอยนะฮะสกายลันทาวเวอร์นะฮะโอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยคือน้ำตกไนแองการานะฝั่งอเมริกานะครับนี่เลยครับบริการนะไฟแสงสีบริการก่อนใช้ไฟเยอะมากนะบริการครับอันนี้ฝั่งแคนาดาฮะนี่คือแคนาดา
านซูวิเนียร์ของฝากนะฮะซูวิเนียร์ซิตี้นะครับอยู่ตรงข้ามกับประเทศอเมริกานะฮะนิวยอร์กนะฮะรัฐนิวยอร์กตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามรถไฟด้วยข้ามจากแคนาดาไปโรงแรมที่ติดกันมองกันได้เลยครับอเมริกาแคนาดาการจะมาเที่ยวสองประเทศอเมริกาแคนาดาจะข้ามพรมแดนไปก็ต้องทำหนังสืออะไรสักอย่างหนังสือทางหนังสืออะไรพวกวีซ่าพวกนั้นนะชั่วคราวหรืออะไรก็ว่าไปนะอเมริกาแอนด์แคนาดา
เป็นศูนย์กลางของการเดินทางนะครับคมนาคมเช่นเดียวกันนะเป็นศูนย์กลางนักท่องเที่ยวนะฮะเช่นเดียวกันนะเพราะว่าสายการบินนานาชาติหลายสายการบินนะครับขึ้นและลงที่กรุงโตรอนโตนี้นะครับเช่นเดียวกันครับนะทางเราก็จะนะครับเดินทางออกนะครับที่เมืองโตรอนโตนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าจุดเริ่มต้นการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเป็นศูนย์กลางนะครับของในส่วนการตะวันออกนะครับตอนใต้นะครับอย่างมาทางตะวันออกก็ตอนที่ต้นไทยจะมาแนตลาดนะครับท่องเที่ยวก็ต้องนะครับจะมาลงเรื่องนะครับที่นี่นะครับมาอยู่ไม่ไกลก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แหละนะครับก็ต้องมาแนตลาดนะครับให้โตรอนโตนั้นได้รับในส่งตรงนี้ไปด้วยนะครับเดียวนะครับตกสักโมเดียวนะครับเราจะร้านเนี่ยบางวันนะครับเจ็ดแปดนาทีรถติดจะนิดนึงนะฮะที่ได้ทราบนะครับว่าพอช่วงบ่ายแล้วนะครับคนต่างๆแปลว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับออฟฟิศนะครับราชการต่างๆก็หยุดนะครับวันเสาร์นะครับก็จะตื่นกันสายๆนะครับผู้คนก็จะออกมาหาอะไรทานช้อปปิ้งเช่นเดียวกันนะครับก็แน่นอนก็จะไปเอาท์เลท